มาดูเรื่องต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่เอ็กเนี่ยชอบกินทุเรียนก็จะไม่มีปัญหากับเรื่องของกลิ่นทุเรียนโอ้มาเลยแต่ถ้าพูดถึงชาวต่างชาติบางท่านเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชินกับกลิ่นทุเรียนนะคะป่วนแล้วค่ะทำเอาเครื่องบินสายการบินอินโดนะคะจะต้องดีเลย์ไป1 ชั่วโมงเพราะว่ามีกลิ่นทุเรียนอยู่บนเครื่องนะคะเกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนของสายการบินศรีวิจายาประเทศอินโดนีเซียค่ะต้องดีเลย์หรือว่าออกบินล่าช้าไป1 ชั่วโมงเนื่องจากว่ามีผู้โดยสารนั้นเขาทนกลิ่นทุเรียนที่ตลบอบอวนมาถึงบริเวณที่นั่งผู้โดยสารไม่ได้นะคะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือเครื่องบินลำนี้ค่ะเป็นเที่ยวบินจากเบงกูรูไปจาการ์ตาแต่ว่าเขาขนทุเรียน2 ตันไปด้วยไงจนเกิดเรื่องค่ะจากเดิมที่เครื่องบินต้องขึ้นเวลา 11:40 นาทีก็ดีเลย์ไป1 ชั่วโมงนะคะทางบอยเกเรดีวัตราผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอันตราซึ่งอยู่บนเครื่องเนี่ยเขารายงานนะคะว่ามีผู้โดยสารบนเครื่องหลายคนทนกลิ่นทุเรียนไม่ได้ค่ะก็เลยโวยวายกับพนักงานต้อนรับให้นำทุเรียนออกไปจากเครื่องนะคะผู้จัดการแผนกการสื่อสารของสายการบินก็แถลงหลังจากเหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวสะพัดว่าปกติแล้วการขนส่งทุเรียนบนเครื่องเป็นเรื่องผิดกฎหมายยกเว้นว่าบรรจุหีบห่อที่เหมาะสมแล้วก็หลายๆสายการบินก็ทำเช่นนี้เหมือนกันแต่ทำไมสายการบินลำนี้คือมันบรรจุหีบห่อที่อาจจะอย่างนี้บอกค่ะกลิ่นมันอาจจะออกใช่ไหมบรรจุหีบไม่ดีห่อไม่ดีหรืออย่างไรแต่ว่ามันเอาไปเยอะนะฮะ2 ตัน2 ตันฮะคือต้องเข้าใจนะคะว่าทุเรียนเนี่ยกลิ่นเขานั้นค่อนข้างที่จะแรงจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆลูกรวมกันคนที่ไม่ชอบนี่ก็คือเขาก็ไม่ชอบจริงๆนะบางคนเป็นลมนะเวียนหัวอะไรอย่างนั้นเลยนะคะแต่อย่างเราเนี่ยโอ้ได้กลิ่นและชื่นใจค่ะอย่างเอื้อยเนี่ยอยากเอามาล้มทับหมายถึงตัวทุเรียนนะไม่ใช่เปลือกนะลูกทุเรียนพูดถึงแล้วก็อยากจะทานมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ